คุณจะรู้สึกยังไงครับถ้ามีคนมอบตำแหน่ง Worst Career Achievement Award ให้คุณ หรือถ้าคนส่วนใหญ่ต่างก็บอกว่าคุณคือ World Worst Director ลายเส้นหนังของแกเนี่ยมักจะมีแนวคิดที่น่าสนใจและมีการเสียดสีสังคมการแสดงก็ไม่ดีการตัดต่อและเอฟเฟกต์ที่ดูเร่งรีบพวกคุณหลายคนคงจะเริ่มคุ้นแล้วครับว่าเรากำลังจะพูดถึงใครกันสำหรับคนที่ยังไม่ทราบวันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับบุคคลที่ชื่อว่าอูเวโบผู้กำกับที่คนเกือบทั้งโลกยกผลงานของเขาว่าเป็นหนังที่ห่วยตลอดกาลย้อนกลับไปในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1965 ในเมืองแวร์เมลส์เคียเชนประเทศเยอรมนีเด็กน้อยอูเวโบได้กำเนิดขึ้นครับเด็กชายโบชอบดูหนังมากครับเขาเก็บสะสมของที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งโปสเตอร์หรือหนังสือเกี่ยวกับศิลปะการสร้างภาพยนตร์ไว้มากมายจนเมื่อเด็กชายโบอายุ 10 ขวบเขาก็ได้ดูหนังของมาลอนแบรนโดเรื่อง Munity on the Bounty ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้เข้าชิงออสการ์ถึง 7 สาขาเลยนะครับและด้วยเรื่องนี้เองทำให้เด็กชายโบตัดสินใจได้ว่าเขาจะต้องทำงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ให้ได้วันเวลาผ่านไปในที่สุดเด็กชายอูเวโบก็ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จครับเพราะในปี 1991 เขาก็ได้ผลิตภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวเองขึ้นมาชื่อเรื่องว่า German Fry Movie โดยเรื่องนี้เนี่ยเขาได้เป็นทั้งผู้กำกับคนเขียนบทเป็นโปรดิวเซอร์และแถมยังแสดงเองอีกด้วยครับแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่สร้างชื่อให้กับเขานะครับหนังเรื่องแรกที่ถือเป็นการเปิดตัวสู่สาธารณชนเป็นหนังสยองขวัญชื่อเรื่องว่า Blackwood ในปี 2001 เป็นหนังที่ถูกผลิตเป็นวิดีโอนำแสดงโดยแพทริก มัลดูนโดยหนังเรื่อง Blackwood นะครับเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของชายที่มีปัญหาทางจิตหลังจากที่เขาขับรถชนเด็กสาวคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากนั้นอีกหลายปีเขาก็ได้ไปเที่ยวกับแฟนใหม่ของเขาในป่า Blackwood ในรัฐโคโลราโดและได้พบกับครอบครัวแปลกประหลาดที่พยายามไล่ฆ่าเขาในป่าจนสุดท้ายหนังก็มาเฉลยว่าไม่มีใครพยายามฆ่าเขาทั้งนั้นแหละครับทั้งหมดมันเกิดจากภาพหลอนที่เขาคิดไปเองจริงๆแล้วผลงานที่ดีๆของแกก็มีเยอะนะครับแต่ผลงานที่ทำให้แกเป็นที่จดจำเนี่ยมันไม่ค่อยถูกจริตคนสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเหล่าเกมเมอร์ที่คาดหวังว่าภาพยนตร์ที่ทำมาจากเกมที่ตัวเองรักจะต้องถูกผลิตออกมาอย่างเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบแต่พี่โวของเราเหนือคาดครับฉีกความคาดหวังนั้นออกเป็นชิ้นๆเพราะหนังจากเกมที่แกหยิบเอามาทำเนี่ยเรียกได้ว่าคำวิจารณ์ไปในแง่ลบแบบทะลุปลอดถึงขั้นมีคนอยากให้คะแนนติดลบกันเลยทีเดียวนะครับช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 วงการภาพยนตร์เริ่มให้ความสนใจในการดัดแปลงเกมเป็นหนังเช่น Mortal Kombat ในปี 1995 Lara Croft Tomb Raider ในปี 2001 ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์นะครับพี่โบเองก็มองว่านี่เป็นตลาดที่ยังมีช่องว่างสำหรับผู้สร้างหนังอิสระแถมหนังจากเกมก็มีฐานแฟนคลับอยู่แล้วไม่ต้องโปรโมทอะไรเยอะรวมถึงโบก็ต้องการสร้างแบรนด์ตัวเองในฐานะผู้กำกับแอคชั่นสยองขวัญอยู่แล้วแกเลยไม่รอช้าครับโดดเข้าวงการทันที The House of the Dead เริ่มจากเรื่อง House of the Dead เกมตู้สุดคลาสสิกที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเคยเล่นตามห้างกันนะครับพี่แกทำหนังออกมาจนติดอันดับ100หนังที่ห่วยที่สุดในยุค 2000 อันดับที่ 41 ของเว็บ Rotten Tomatoes หรืออย่างเว็บ Metacritic ก็ได้คะแนน 15 คะแนนไม่ได้เต็ม 20 นะครับเต็ม100ครับในปี 2009 นิตยสาร Time ได้ใส่ชื่อของหนังเรื่องนี้ในลิสต์ 10 อันดับหนังจากเกมสุดห่วยตลอดกาลสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหนังห่วยขนาดนี้แต่เหลือเชื่อครับเพราะว่ามันได้กำไรครับหนังเรื่องนี้ลงทุนไปทั้งหมด12ล้านเหรียญทำรายได้ไปทั้งหมด 13.8 ล้านเหรียญและยังสามารถทำรายได้จากการขายแผ่น DVD ถึง 40 ล้านเหรียญกันเลยนะครับก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะชื่อเกม House of the Dead หรือเปล่าที่ทำให้หนังขายได้ขนาดนี้หลังจากนั้นพี่แกก็ยังขยันผลิตหนังจากเกมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Alone in the Dark ภาค 1 ภาค 2 Blood Rain อีก 3 ภาค In the Name of the King อีก 3 ภาค Postal แล้วก็ Far Cry ซึ่งก็ตามคาดครับเหล่าแฟนเกมที่ได้ดูก็ต่างผิดหวังไปตามๆกันจนบรรดาผู้พัฒนาเกมต่างขยาดไม่อยากให้แกมาแตะต้องเกมของตัวเองเลยยกตัวอย่างเช่น
แกเคยมีไอเดียอยากที่จะเอาเกม Metal Gear มาทำเป็นภาพยนตร์ซึ่งคุณฮิเดโอะโคจิมะก็รีบออกมาปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางค่ายจะร่วมมือทำหนังกับโบหรืออีกเกมหนึ่งก็คือเกม Warcraft ซึ่งทาง Blizzard Entertainment ก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันครับว่าเราไม่มีทางที่จะคลายลิขสิทธิ์ในการทำหนังให้กับคุณโดยเฉพาะคุณเป็นไงสำเนียงฝรั่งแม่เรียกว่าเน้นเลยครับว่าไม่มีทางที่โบจะได้ทำหนัง Warcraft แน่ๆซึ่งทางโบเองก็ออกมาบอกว่าคงเป็นเพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบางทีหนังห่วยๆอาจจะทำให้ยอดขายของพวกเขาตกลงอ้าวก็รู้นี่ครับว่าหนังตัวเองห่วยแล้วในเมื่อโบเองก็รู้ว่าหนังตัวเองห่วยคนดูทั่วไปก็กลด่าหนังว่ามันห่วยแล้วทำไมถึงยังมีคนสนับสนุนเงินให้โบยังคงทำหนังต่อไปอีกเรื่อยๆล่ะครับเรื่องนี้เนี่ยมันตอบได้ไม่ยากครับเพราะว่าโบใช้ช่องโหว่ของระบบภาษีเยอรมันในการหาผู้สนับสนุนเงินสำหรับทำหนังของเขาครับเรื่องของเรื่องก็คือคนเยอรมันเนี่ยต้องจ่ายภาษีด้วยอัตราที่โหดมากภาษีของเยอรมันใช้ระบบคำนวณแบบประเทศไทยนี่แหละครับนั่นก็คือการคำนวณแบบขั้นบันไดรายได้ช่วงแรกเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีครับรายได้เพิ่มขึ้นก็เสียภาษีเยอะขึ้นโดยในปี 2024 เนี่ยขั้นที่สูงที่สุดที่ต้องเสียภาษีก็คือ 45% เลยนะครับใช่ครับเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้เลยครับคนที่มีรายได้มากๆก็เลยต้องหาวิธีลดหย่อนให้ได้เยอะๆเอาครับซึ่งบั๊กมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับเพราะตามระบบภาษีของเยอรมันณขณะนั้นรายได้ที่นำไปใช้ในการลงทุนสร้างภาพยนตร์จะไม่ถูกเรียกเก็บภาษีครับภาษีเนี่ยจะเริ่มนับหนึ่งก็ต่อเมื่อหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันได้กำไรด้วยเงื่อนไขนี้จะเป็นใครอื่นไม่ได้ครับก็ต้องเป็นพี่โบนี่แหละครับเพราะว่าสร้างยังไงก็เจ๊งอยู่แล้วอาจจะขอแค่เงินทุนกลับมาบ้างนิดๆหน่อยๆแต่รวมๆก็เสียเงินน้อยกว่าที่ต้องเสียภาษีแบบเต็มๆทีนี้เราคนมีรายได้มากๆก็หวานสิครับเจอวิธีเลี่ยงภาษีแบบง่ายๆบางเจ้าก็เลยไปยืมเงินมาลงทุนในหนังเพื่อที่จะได้ตกแต่งบัญชีให้กลายเป็นส่วนลดหย่อนภาษีจากรายได้ทั้งหมดไปแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกรัฐบาลเยอรมันจับได้นะครับเยอรมันก็เลยเปลี่ยนแปลงระบบภาษีใหม่ทำให้โบไม่สามารถใช้ประโยชน์จากช่องว่างจากระบบภาษีได้อีกทำให้ช่วงหลังๆพี่โบแกก็ต้องใช้เงินตัวเองในการทำหนังแทนครับนอกจากปัญหาเรื่องเงินทุนแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่มักจะกวนใจโบอยู่ตลอดนั่นก็คือนักวิจารณ์ครับเพราะว่าหนังของโบเนี่ยมักจะโดนเหล่านักวิจารณ์แบบเสียหายใช้คำหยาบคายหรือคำดูหมิ่นต่างๆนานาทั้งที่บางคนเนี่ยก็ไม่เคยดูหนังของโบเลยด้วยซ้ำในวงการภาพยนตร์ผู้กำกับกับนักวิจารณ์เนี่ยมักจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอนะครับวิจารณ์แง่บวกแง่ลบก็ว่ากันไปสำหรับบางท่านที่ทนคำวิจารณ์แง่ลบไม่ไหวออกมาตอบโต้บ้างก็มีแต่ผมเชื่อครับว่าสิ่งที่โบกำลังจะทำเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของผู้กำกับหลายๆคนอยู่ในปี 2006 โบได้ประกาศจัดแมตช์ชกมวยกับนักวิจารณ์ขึ้นครับมันจัดครับคนนี้โดยโบเนี่ยจะท้านักวิจารณ์5คนให้ขึ้นมาชกมวยบนเวทีกับเขาทั้งหมด10ยกแถมพี่แกยังเชิญชวนเควินติน ทารันติโนมาต่อยกันด้วยนะครับโดยคนที่จะสามารถขึ้นชกกับแกได้เนี่ยแกจะเลือกจากนักวิจารณ์ที่เคยวิจารณ์หนังของแกแบบเสียหายมากที่สุดทั้งตามนิตยสารหรือออนไลน์ก็ได้ครับแมตช์นี้ถูกตั้งชื่อโดยเว็บพนันที่เป็นสปอนเซอร์ว่า Raging Bullล้อกับชื่อหนัง Raging Bull ของมาร์ติน สกอร์เซซีในปี 1980 หลังจากส่งคำเชิญออกไปก็ได้คู่ชกเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งคนที่ตกลงเนี่ยจะมีเวลาเตรียมการก่อนประมาณ3เดือนแต่สิ่งที่โบไม่เคยบอกทุกคนก็คือพี่โบแกเคยเป็นนักมวยสมัครเล่นมาก่อนครับพอถึงวันจริงแมตช์แรกพี่แกเอาชนะไปได้ก่อนหลังจากนั้นไม่กี่วันพี่แกอัด4คนที่เหลือรวดในคืนเดียวเลยครับฟิตจัดหลังจากการชกจบลงบางคนก็ออกมาบอกว่าโบจงใจเลือกคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองขนาดของร่างกายความฟิตทุกอย่างเป็นรองหมดนักชกบางคนเนี่ยยังเข้าใจว่าแมตช์เนี้ยเป็นแค่การ PR ต่อยสร้างกระแสเฉยๆด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าโดนเหลี่ยมพี่โบเข้าเต็มๆครับตรงนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ครับก็คือคริส อเล็กซานเดอร์หนึ่งในนักวิจารณ์ที่ถูกเลือกให้มาขึ้นชกบอกว่าหลังจากการชกเนี่ยเขาได้ถูกโบเชิญไปที่บ้านซึ่งโบก็ได้มีการพูดคุยถามถึงเหตุผลเกี่ยวกับคำวิจารณ์ในแง่ลบที่เขาเคยเขียนต่างๆนานาซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกันนะครับคุณคริสแกก็บอกว่าโบเนี่ยเป็นคนที่บ้ามากๆในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์จนน่าตกใจโบเป็นคนที่รักภาพยนตร์มากๆเข้าใจประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์และมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างภาพยนตร์จริงๆกลับมาที่พี่โบครับตัวต้นเรื่องของเราในงานแถลงข่าวหลังแมตช์การชกแกก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมชักจะชอบนักวิจารณ์แล้วทุกคนบนเวทีโชว์กึ๋นของตัวเองไม่มีใครพุ่งเข้าใส่แบบโง่ๆเลย
ในปี 2008 The Guardian พาดหัวข่าวว่าโบสัญญาที่จะเลิกทำหนังถ้ามีคนลงชื่อถึง 1 ล้านคนในเว็บ petitiononline.com ถึงขั้นที่มีโรงงานหมากฝรั่งสปอนเซอร์ให้กับคนที่ลงชื่อเลยนะครับก็คือใครที่ร่วมลงชื่อรับไปเลยคูปองสำหรับเลือกหมากฝรั่ง1แพ็คฟรีแต่สุดท้ายแล้วรายชื่อก็ไปถึงแค่ประมาณ 350,000 คนครับแหมน่าเสียดายพี่โบแกเลยอดพักผ่อนนอนเล่นอยู่บ้านต้องลุกขึ้นมาทำหนังต่อ Working with Uber has been such a fantastic experience since I received แน่นอนครับมีคนเกลียดก็มีคนรักเพราะหลังจากนั้นก็มีคนล่ารายชื่อเพื่อสนับสนุนให้เขาทำหนังต่อเช่นกันจริงๆมันมีหลายแคมเปญครับแต่แคมเปญที่มีคนลงชื่อเยอะที่สุดมีชื่อแคมเปญว่า Long Live Uwe Boll โดยมีคนลงชื่อทั้งหมด 7,631 คนครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับเพราะว่าพี่โบแกเห็นว่าคนรักแกน้อยไปครับสุดท้ายในปี 2015 แกก็ประกาศรีไทร์จากวงการไปครับซึ่งเหตุผลจริงๆก็คือแกเงินหมดนั่นแหละครับเนื่องจากรัฐบาลเยอรมันปรับการเก็บภาษีใหม่ทำให้เงินสนับสนุนแกน้อยลงรายได้จากการขาย DVD ก็ลดลงตามเทรนด์โลกที่ผู้คนเริ่มไม่ดูหนังจากแผ่น DVD หันไปดูตามออนไลน์หรือสตรีมมิ่งแทนทำให้เงินเก็บแกลดลงเรื่อยๆจนในที่สุดแกก็ตัดสินใจรีไทร์ออกจากวงการครับหันไปเปิดร้านอาหารเยอรมันในแคนาดาแทนสาเหตุที่แกเลือกเปิดร้านอาหารก็เพราะว่ามันมาจากความชื่นชอบในอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งชื่นชอบขนาดที่แกบอกว่าแกได้ไปตระเวนกินอาหารจากร้านที่ได้มิชลินสตาร์มาแล้วถึง120ร้านภายในระยะเวลา10ปีเลยนะครับสาเหตุที่แกเลือกเปิดร้านอาหารเยอรมันในเมืองแวนคูเวอร์ก็เพราะว่าแกสังเกตว่าในเมืองเนี่ยแทบจะไม่มีร้านอาหารเยอรมันเลยซึ่งแกก็เลือกเชฟจากร้านที่ได้มิชลินสตาร์มารังสรรค์เมนูกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าร้านอาหารของแกเนี่ยจะห่วยเหมือนกับหนังที่แกทำคุณคิดผิดแล้วครับเพราะว่าร้านอาหารของแกเนี่ยได้รับผลตอบรับดีอย่างถล่มทลายโดยร้านเนี่ยติดอันดับ Canada's 100 Best Restaurant อันดับที่ 37 และยังอยู่ในรายชื่อ The World's 50 Best Restaurant Discovery Series ในปี 2017 ซึ่งมีร้านจากแคนาดาเนี่ยติดอยู่ในรายชื่อแค่ 3 ร้านเท่านั้นครับและในปี 2020 ร้านอาหารของแกเนี่ยก็ได้เหรียญทองจากรายการ Best European Restaurant ของ Vancouver Magazine Awards อีกด้วยไม่ธรรมดานะครับบอกเลยซึ่งพี่โบแกก็พูดติดตลกเอาไว้ว่ามันน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับที่ผมต้องเปิดร้านอาหารเพื่อให้ได้รีวิวที่ดีฟังผ่านๆก็ตลกนะครับแต่เอาจริงๆมันก็เศร้าอยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่แกรักที่จะทำที่สุดเนี่ยมันดันไม่ประสบความสำเร็จซะงั้นแต่โลกมันก็แบบนี้แหละครับสิ่งที่เราชอบก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จทางด้านนั้นเสมอไปและนี่อีกมุมหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของหนังเกี่ยวกับเกมเนี่ยพี่โวเขาก็เคยออกมาวิจารณ์ว่าพอบริษัทขายลิขสิทธิ์เกมมาแล้วต่างก็ไม่ให้การสนับสนุนตัวของหนังต่อซึ่งเขาก็ได้เอามาเปรียบเทียบกับหนังจากฝั่งคอมิกที่มักจะได้โปรโมทร่วมกับต้นฉบับการ์ตูนไม่ใช่แค่การขายอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นพวกการพัฒนาบทหรืออะไรต่างๆด้วยบริษัทเกมก็ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมพี่แกก็เลยเชื่อว่าเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้หนังจากเกมของแกห่วยครับซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมว่าการที่หนังออกมาห่วยเนี่ยมันก็โทษแกแบบเต็มปากไม่ได้นะครับอีกเรื่องก็คือความปากแซบของแกหรือจะเรียกว่าภัยความมั่นก็ได้ไหมนะเพราะว่าแกไม่ยอมโดนด่าฝ่ายเดียวครับอย่างเช่นหนังเรื่อง Postal แกตอบรับคำวิจารณ์ผ่านทางอีเมลไปให้นิตยสารที่เผยแพร่คำวิจารณ์ว่าพวกนักวิจารณ์เนี่ยไม่เคยเข้าใจอะไรเกี่ยวกับหนังเลยและพวกมึงทุกคนคือพวกที่wanna be film maker แต่ไร้ความสามารถเพราะฉะนั้นแล้วก็กลับบ้านไปหาแม่ซะแล้วก็ฟักเธอสุดครับแถมพี่โบเนี่ยยังเคยบอกอีกว่าผู้กำกับอย่างไมเคิลเบย์หรือเวสแอนเดอร์สันเนี่ยก็ไม่ได้ทำหนังได้ดีไปกว่าหนังของเขาสักเท่าไหร่ด้วยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าในขณะที่หนังของพี่โบแกจะถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่แกก็สามารถสร้างผลงานออกมาต่อเนื่องได้หลายปีและเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกจดจำในแวดวงภาพยนตร์ดัดแปลงจากวิดีโอเกมถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทางที่ดีก็นะครับสำหรับคนที่รู้จักแกก็ไม่ต้องคิดถึงนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแกกลับมาทำหนังอีกแล้วครับโดยโปรเจกต์ที่แกพัฒนาอยู่เนี่ยมีชื่อว่า The Dark Knight โดยแกเลือกใช้ Armie Hammer นักแสดงที่หายหน้าหายตาไปนานเนื่องจากมีประเด็นดราม่ามาเป็นนักแสดงนำสำหรับแฟนแบทแมนไม่ต้องตกใจนะครับคือชื่อหนังเนี่ยมันแค่คล้ายกันเฉยๆแต่ตัวเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบทแมนครับลองติดตามกันดูนะครับว่าหนังเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหนสุดท้ายแล้วผมชื่นชมแกนะครับตั้งแต่เด็กๆตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นคนทำหนังก็ทำจนสำเร็จ
พอมาทำหนังแล้วก็โดนคนวิจารณ์ในแง่ลบหนักๆหรือถูกตาหน้าว่าเป็น worst director แต่แกก็ยังเชื่อมั่นยึดมั่นในความคิดทำในสิ่งที่แกเชื่อทำในสิ่งที่แกชอบมาตลอดสำหรับใครที่เคยดูหนังของพี่โบแกนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและสำหรับคนที่เคยเข้ามาดูช่องของเราเป็นครั้งแรกแล้วชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อยากจะรบกวนกดซับให้เราหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้สำหรับเรื่องหน้าเราจะพาไปสำรวจเรื่องไหนกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ